วันนี้ทรายมีสูตรเด็ดเคล็ดลับการทำแกงไตปลาไงให้อร่อยมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสั่งแกงไตปลาของทรายไปรับประทานวันนี้เพื่อนๆสามารถนำสูตรที่ทรายบอกเนี่ยไปปรับใช้และทำรับประทานกันเองที่บ้านได้และวันนี้ทรายก็ได้ไปเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพสำหรับเพื่อนๆทุกคนมาทำแกงไตปลาถ้วยนี้เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าแกงไตปลาจะอร่อยเด็ดขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะเสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับแกงไตปลาสูตรฝีมือแม่นะคะสำหรับใครที่เคยสั่งไปรับประทานแล้วเนี่ยจะรู้ว่ารสชาติแกงไตปลาเนี่ยจัดจ้านขนาดไหนแต่สำหรับทุกคนที่ยังไม่เคยสั่งไปรับประทานก็สามารถนำสูตรเนี้ยเอาไปทำเองที่บ้านได้นะคะงั้นวันนี้เราจะมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะจัดจ้านขนาดไหนมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะเข้าถึงเนื้อปลาทูฟักทองถั่วฝักยาวรสชาติกลมกล่อมมากค่ะหิวไหมคะทุกคนอร่อยสำหรับใครที่คิดว่าขั้นตอนการทำมันยุ่งยากนะคะเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์มาที่นี่ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทรายขอตัวไปรับประทานต่อก่อนอร่อยแน่แม่คอนเฟิร์มบ๊ายบายค่ะ